โอเคนี่คือวงจรของตัวของแคนหุ่นยนต์นะครับผมจะขอแบ่งเป็น4ส่วนนะครับก็คือส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนของ OLED นะครับไว้แสดงสถานะว่าเราคุมอยู่ในโหมดของจอยคอนโทรลเลอร์หรือว่าคุมโดยใช้ตัวของWi-Fi นะครับก็จะมีต่อขา SCL ที่พิน40 SDA ที่พิน41นะครับแล้วก็ต่อสายกราวเนี่ยเข้าตัวของ ESP แล้วก็สาย VCC เนี่ยจะต่อเข้าใช้ไฟของ ESP เหมือนกันนะครับส่วนที่2เนี่ยก็คือส่วนของเซอร์โวนะครับจะมีอยู่4ตัวนั่นเองนะครับก็คือจะไล่เลยครับก็คือจะใช้พินที่15 16 17แล้วก็18แล้วพวกสายไฟเนี่ยพวกสายพวก VCC หรือสายกาวเนี่ยผมจะใช้ไฟมาจากของอะแดปเตอร์นะครับสาเหตุที่ผมต้องใช้ไฟแยกเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าไฟของ ESP เนี่ยมันแค่ 3.3 เนี่ยมันไม่พอสำหรับการขับเซอร์โวอย่างน้อยประมาณ2ตัวขึ้นไปนะครับผมเลยใช้ตัวของอะแดปเตอร์ขนาด5โวลต์5แอมป์นะครับซึ่งไฟ5โวลต์เนี่ยมันพอสำหรับการคุมเซอร์โวทั้ง4ตัวอยู่แล้วแต่ว่าที่ใช้ขนาด5แอมป์เนี่ยก็คือกระแสไฟเนี่ยถ้าเกิดว่าผมขอเปรียบเทียบเป็นท่อละกันถ้าเกิดผมใช้ท่อเล็กเนี่ยต่อให้ใช้ไฟ5โวลต์มันก็จะกระแสไฟมันอาจจะมาน้อยนะครับแล้วถ้าผมขยายท่อให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยกระแสไฟมันก็จะยิ่งมาเยอะนั่นเองนะครับก็ทำให้เนี่ยกระแสไฟเนี่ยมันมีความเสถียรมากขึ้นต่อมาครับเป็นส่วนที่3ก็คือส่วนของจอยสติ๊กครับผมจะใช้อยู่2ตัวซึ่งจอยสติ๊กเนี่ยปกติจะมีพินอยู่5ตัวนะครับก็คือพินที่1เป็นกาวมี VCC มีขาแกน X แกน Y แล้วก็สวิตช์นะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยจอยของผมทั้ง2ตัวเนี่ยจะใช้พินแค่3ตัวเท่านั้นนะครับจะใช้พินของกาว VCC แล้วก็ขาของแกน X นะครับถามว่าทำไมผมถึงต่อแค่3อย่างนี้เพราะว่าผมคิดว่าตัวของขาแกน Y กับขาแกนกับสวิตช์เนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับผมจะใช้แค่ขาของแกน X เพราะว่าเซอร์โวเนี่ยผมจะขยับแค่ตามเข็มนาฬิกากับทวนเข็มนาฬิกาก็คือขยับไปซ้ายไปขวานั่นเองนะครับหมุนซ้ายหมุนขวาผมก็เลยใช้แค่ขาของแกน X ต่อมานะครับจะเป็นส่วนของปุ่มทั้งหมดเลยครับมีทั้งหมด7ปุ่มแรกเนี่ยจะใช้ในการควบคุมว่าให้เซอร์โวตัวที่1เนี่ยไม่ขยับนะครับกับสามารถปลดล็อกได้ว่าให้มันขยับนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นตัวของฐานนะครับเซอร์โวตัวแรกเนี่ยปุ่มที่2นะครับก็จะให้เรากดเลือกว่าให้ปุ่มเซอร์โวตัวนี้เซอร์โวตัวที่2เนี่ยขยับนะครับโดยให้จอยสติ๊กตัวที่1เนี่ยเป็นคนคุมตัวเซอร์โวตัวที่2นะครับต่อมาครับก็คือปุ่มที่3จะเลือกให้เซอร์โวตัวที่3เนี่ยขยับนะครับก็คือจะใช้ตัวของจอยสติ๊กอันแรกเนี่ยคุมเหมือนกันนะครับต่อมาเป็นปุ่มที่4นะครับก็คือปุ่มให้ตัวหนีบข้างบนเนี่ยก็คือตัวกริปเปอร์เนี่ยออกมานะครับกดครั้งนึงก็จะกดอีกครั้งนึงก็จะหนีบกลับมานะครับปุ่มที่5เนี่ยจะล็อกทุกแกนก็คือตัวเซอร์โวทุกอันเนี่ยนะครับไม่ให้มันขยับได้เลยนะครับก็คือเป็นการล็อกทุกแกนนะครับต่อมาปุ่มที่6นะครับเป็นปุ่มรีเพลย์ไม่ใช่สิเป็นปุ่มเรคคอร์ดครับผมขอโทษครับปุ่มเรคคอร์ดเนี่ยจะใช้สำหรับบันทึกค่าทุกค่าที่เซอร์โวตัวที่เท่าไหร่ขยับนะครับสมมุตินะครับปุ่มตัวเรคคอร์ดเนี่ยเราจะเก็บอยู่3ค่านะก็คือวินาทีที่มันขยับแล้วก็พินไหนขยับแล้วก็ขยับไปที่ทิศทางไหนนะครับแล้วก็ต่อมานะครับปุ่ม record ไม่ใช่สิปุ่ม replay ผมขอโทษครับปุ่ม replay ก็คือจะไล่เลยนะครับว่าในไฟล์เนี่ยผมจะเก็บเป็นไฟล์ .txt นะครับไล่ตั้งแต่ตัวแรกจนถึงบรรทัดสุดท้ายของในไฟล์เลยนะครับว่ามันขยับไปที่ตรงไหนบ้างจุดไหนบ้างนะครับผมจะมาสาธิตการใช้จอยสติ๊กนะครับในการควบคุมตัวของแขนหุ่นยนต์นะครับก็คือพอเรารันโปรแกรมเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยก็จะมีสถานะบอกที่ OLED นะครับว่าใช้จอยในการควบคุมอยู่นะครับแล้วก็จอยที่ผมใช้เนี่ยจะมีอยู่2ตัวนะครับก็คือจอยตัวนี้เป็นจอยตัวที่1แล้วก็จอยตัวที่2นะครับจอยแรกเนี่ยจะคุมเซอร์โวตัวที่2กับ3นะครับก็คือตัวนี้คือตัวที่2นี่ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็คือตัวที่3ส่วนจอยสติ๊กที่2เนี่ยจะคุมตัวของฐานนะครับก็คือเซอร์โวมันจะอยู่ข้างในนี้นะครับก็คือตัวฐานนะครับนี่ขยับไปดูปุ๊บนี่นะครับนี่ก็จะตอนแรกเนี่ยเราก็จะฟิกให้เราคุมเซอร์โวตัวนี้ก่อนนะครับก็คือตัวที่2นะครับในจอยสติ๊กตัวแรกอันนี้ครับโอเค
เรามาดูปุ่มกันบ้างนะครับปุ่มตรงนี้เนี่ยอาจจะมองยากนิดนึงครับแต่ว่าเรามีทั้งหมด7ปุ่มนะครับปุ่มใหญ่นะครับก็จะปุ่มใหญ่ปุ่มแรกเนี่ยจะใช้ในการกดเรคคอร์ดนะครับแล้วก็ปุ่มใหญ่ตัวที่2เนี่ยจะใช้ในการกดรีเพลย์นะครับแล้วก็ปุ่มเล็กทั้งหมดปุ่มเล็กนะครับของเราจะมีทั้งหมด5ปุ่มนะครับปุ่มแรกเนี่ยจะเป็นการล็อกไม่ให้ตัวของแขนตัวแกนนะครับมันขยับนะครับภาษาที่ให้ดูนะครับผมกดปุ่มแรกนะครับปุ๊บเราก็จะไม่สามารถขยับแกนได้แล้วนะครับแล้วก็กดอีกทีนึงเพื่อปลดล็อกนะครับโอเคต่อมาเป็นปุ่มที่2นะครับของปุ่มเล็กนะครับก็จะกดเลือกนะครับให้เซอร์โวตัวนี้เนี่ยตัวที่2เนี่ยขยับนะครับซึ่งตอนแรกมันก็ขยับอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราตั้งให้มันขยับอยู่แล้วนะครับนี่ปุ๊บนี่ครับตัวที่2ขยับต่อมาครับปุ่มที่3นะของปุ่มเล็กเนี่ยก็จะเป็นการกดเลือกนะครับว่าให้เซอร์โวตัวนี้นะครับนี่ตัวที่3เนี่ยมันขยับนี่เห็นไหมครับโอเคต่อมานะครับปุ่มที่4ของปุ่มเล็กนะครับก็จะให้ตัวติ๊ปเปอร์เนี่ยมันออกนะครับแล้วก็กดอีกทีหนึ่งเพื่อหนีบนะครับนี่ผมกดปุ๊บนี่ครับมันก็จะกดอีกทีหนึ่งนี่ก็จะปิดนะครับแบบนี้เลยต่อมาครับเป็นปุ่มที่5นะครับของปุ่มเล็กพอผมกดไปปุ๊บมันก็จะล็อกทุกแกนนะไม่ให้แกนไหนขยับได้เลยนะครับโอเคต่อมาผมจะสาธิตการกดปุ่มเรคคอร์ดนะครับผมกดปุ่มนี้ครับปุ่มเรคคอร์ดคืออยู่ตรงนี้ผมกดปุ๊บมันก็จะเริ่มเรคคอร์ดแล้วทีนี้ผมจะขยับไปทางไหนนะครับนี่ผมก็จะเก็บค่าไว้นะครับพอผมกดปุ่มเรคคอร์ดอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการหยุดการเรคคอร์ดนะครับโอเคทีนี้ผมจะกดรีเพย์นะครับนี่มันก็จะค่อยๆเล่นตามที่ผมขยับไปเมื่อกี้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยโอเคทีนี้ผมจะมาให้ดูในไฟล์ของรีเพย์นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสักครู่นะโอเคนี่ครับเราก็จะเห็นนะครับว่าจะมองยากนิดนึงนะครับจะเห็นได้ว่าอันแรกเนี่ยคอลัมน์แรกเนี่ยจะเป็นวินาทีที่มันขยับนะครับผมจะเก็บเป็นมิลลิเซกเลยนะครับแล้วก็อันที่2เนี่ยก็จะเป็นส่วนของเซอร์โวพินไหนครับก็คือบรรทัดแรกเนี่ยจะเป็น17ใช่ไหมครับแล้วก็ต่อมาก็คือขยับไปในทิศทางไหนนะครับก็คือตอนแรกเนี่ย4915เนี่ยคือมันยังอยู่นิ่งๆอยู่นะครับแล้วก็พอไปถึงบรรทัดที่3เนี่ยจะเป็นประมาณ6,500เนี่ยก็คือขยับไปทางทวนเข็มนาฬิกานะครับผมจะมาสาธิตการใช้งาน Wi-Fi นะครับในการควบคุมเจ้าตัวของแขนหุ่นยนต์กันบ้างนะครับก็คือผมจะเปลี่ยนโหมดนะครับตอนแรกจะเป็นโหมดของจอยสติ๊กอยู่นะครับต่อมาผมจะกดปุ่ม Boost ของ ESP นะครับปุ๊บกดค้างนะครับแล้วก็กดปล่อยโอเคทีนี้เจ้าตัว OLED เนี่ยก็จะแสดงสถานะว่าเป็น Wi-Fi แล้วนะครับต่อมาที่เราต้องทำเนี่ยก็คือเราต้องไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของเจ้าตัวบอร์ด ESP นะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับนี่ ESP32S3 Robot หลังจากนั้นเนี่ยในหน้าจอของ Terminal เนี่ยก็จะมีหมายเลข IP เนี่ยนะครับให้เอาเลข IP เนี่ยไปกรอกในเว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเราก็จะสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับมีหมุนขวาซ้ายเราสามารถกดเปิดแขนเราต้องกดค้างนะครับนี่แขนเปิดแขนได้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เราสามารถคุมได้นะก็คือเจ้าตัวปุ่มด้านบนกับด้านล่างเนี่ยจะเป็นการคุมเซอร์โวตัวที่2นะครับนี่ต้องค่อยๆกดนะครับเรากดค้างก็ได้ครับต่อมาครับเป็นตัวของซ้ายขวานะครับเราจะคุมเซอร์โวตัวที่3นะครับแบบนี้เลยต่อมาครับเราจะกดปุ่มเรคคอร์ดได้นะครับนี่ขอโทษนะครับผมกดปุ่มเรคคอร์ดได้นะครับนี่ปุ๊บผมกดเราก็สามารถกดเปิดแขนไปทางนี้ผมจะกดปิด
เอาก็เรคคอร์ดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดรีเพลย์บ้างนะครับนี่นะครับโอเคตรง Wi-Fi เนี่ยครับบางทีเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยเสถียรนะครับก็แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมคิดว่ามันสามารถใช้งานได้นะครับผม